สวัสดีค่ะก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะวันนี้เอาสูตรขนมอร่อยมาฝากกันอีกแล้วซึ่งสูตรนี้สามารถทำขายได้นะคะนั่นก็คือเค้กถาดมะม่วงค่ะแช่เย็นยิ่งอร่อยนะคะคลายร้อนได้เป็นอย่างดีทำง่ายมากๆค่ะเราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะขั้นตอนแรกตีไข่แดงก่อนนะคะให้แตกนะคะค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลนะคะตีกันให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นร่อนแป้งเค้กลงไปค่ะค่อยๆร่นลงไปนะคะตามด้วยนะคะผงปูเบกกิ้งโซดาค่ะเกลือค่ะแล้วก็นมโรงเรียนนะคะหรือนมสดนะคะตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะและก็น้ำมันนะคะหลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะคนให้จนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะไม่มีฝุ่นแป้งเหลืออยู่เลยนะคะอย่าเป็นเม็ดเป็นอันขาดนะคะขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเราจะได้เค้กเนียนหรือไม่เนียนขั้นตอนนี้สำคัญสุดๆเลยนะคะหลังจากนั้นเรามาตีในส่วนผสมของไข่ขาวกันค่ะเราก็จะใช้ไข่ขาวนะคะตีก่อนค่ะสปีดต่ำนะคะจนขึ้นฟองหยาบๆอย่างนี้นะคะค่อยๆใส่นะคะน้ำมะนาวลงไปค่ะน้ำมะนาวประมาณ1ช้อนชานะคะหลังจากนั้นค่ะตีสปีดสูงแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะตีนะคะจนตั้งยอดอ่อนนะคะแล้วก็ตีตัดสปีดด้วยสปีดต่ำนะคะสักครู่ค่ะหลังจากนั้นแบ่งส่วนผสมไข่ขาวเป็น3ส่วนเอาไปผสมกับไข่แดงค่ะค่อยๆคนส่วนผสมอย่างเบามือนะคะไปทางเดียวกันนะคะคนจนหมดเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะเอาไปใส่พิมพ์กันนะคะซึ่งเป็นพิมพ์ถาดสี่เหลี่ยมในลักษณะอย่างนี้นะคะลองพิมพ์ด้วยกระดาษนิดเดียวพอนะคะใส่นะคะแล้วก็ไปอบไฟบนไฟล่าง185องศาประมาณ 12-15 นาทีค่ะเคาะหน่อยนะคะหลังจากที่เราออกมาจากตู้อบแล้วให้เราตั้งไว้อย่างนี้ให้เย็นนะคะแล้วเราไปทำซอสมะม่วงกันต่อเลยค่ะเราจะใช้มะม่วงสุกค่ะตามด้วยนะคะนมโรงเรียนหรือนมสดนะคะธรรมดานี่แหละค่ะและก็น้ำตาลนะคะรวมถึงเกลือนิดหน่อยนะคะหลังจากนั้นปั่นส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะปั่นจนละเอียดให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะเรามาผสมในส่วนของนมนะคะกับแป้งข้าวโพดกันค่ะคนส่วนผสมของนมกับแป้งข้าวโพดให้เข้ากันนะคะนั้นนะคะเอาส่วนผสมที่เราปั่นไว้นะคะไปใส่กระทะเทฟลอนหรือหม้อเทฟลอนนะคะและใส่ในส่วนผสมของนมลงไปนะคะที่ผสมกับแป้งนะคะคนส่วนผสมทั้ง2อย่างให้เข้ากันนะคะเอาไปตั้งไฟกันค่ะตั้งไฟใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะค่อยๆคนตลอดเวลาอย่าให้ติดนะคะจัดใส่ในถาดต่อนะคะหลังจากนั้นค่ะค่อยๆราดซอสมะม่วงลงไปค่ะราดให้เต็มนะคะแล้วนำเข้าตู้เย็นนะคะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะตู้เย็นนะคะไม่ต้องแช่แข็งนะคะหลังจากนั้นค่ะเอามาตัดนะคะพอ1ชั่วโมงแล้วมันจะเซตตัวในลักษณะอย่างนี้เราตัดกันเลยค่ะตัดเสร็จนะคะตกแต่งด้วยนะคะมะม่วงนะคะที่ปอกเสร็จแล้วนะคะค่อยๆตกแต่งเลยค่ะตกแต่งเสร็จนะคะเราก็ตกแต่งด้วยใบโรสแมรี่ค่ะแค่นี้เราก็จะได้เค้กถาดมะม่วงคลายร้อนกันแล้วนะคะเมนูนี้สามารถทำขายได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ